ครับวันนี้ครับเชฟกิบลงครัวตรงนี้นะครับเราก็เดี๋ยวจะพาไปทำเมนูปลาทูต้มยำนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้กิบด้วยนะครับขอบคุณครับมาแล้วจ้า